ก่อนที่จะไปอยู่กับมาริยาต่อเดี๋ยวเรามาอยู่กับอีกหนึ่งคนดีกว่าที่ก็สวยงดงามราวกับนางงามจักรวาลเช่นเดียวกันก็คือพี่หมิวนั่นเองนะ พี่หมิววันนี้ละครเรื่องล่าไงนะฮะวันนี้นางมาเดินสายประกวดต้องเชิญพี่หมิวแล้วนะคะมาแล้วพี่หมิวเชิญค่ะโอเคดังไปเลยดังไว้อะไรได้ไหมคะโอเคตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะครับพี่หมิวสวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับ The Next Miss La นะคะ Miss La เชิญคุณพี่หมิววลิต้านะคะเอาเดี๋ยวมาพร้อมกันเดี๋ยวปรบมือค่ะพี่หมิวมาแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนแล้วก็น้องเสียงเสียงน้องเสียงเดี๋ยวมาดูน้องเสียงพี่หมิวทราบไหมคะน้องเสียงทราบไหมคะว่าตอนนี้เขามีประกวด Miss Universe อยู่พี่ต้องบอกตอนนี้เข้ารอบ5 คนสุดท้ายเหลือ3 คนพี่หมิวพี่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่พี่ต้องมาทำให้น้องตกใจในการเจอกันครั้งแรกในเวอร์ชันที่แบบว่าเป็นดีเจแต่ต้องมีสายสะพายพร้อมพี่หมิวว่าเรามาลุ้นพร้อมกันดีไหมคะสักนิดนึงก่อนไหมคะได้จริงๆเราจะไม่กล้าเข้าไปแล้วค่ะจะไม่กล้าเข้าแล้วหรอพี่หมิวเราเขาดูคนได้พี่หมิวคะ3 คนสุดท้ายของจักรวาลเราเลยลุ้นค่ะใช่พี่หมิวเราต้องดูพร้อมๆกันเนาะน้องเสียงเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเสียงดูไว้แล้วเดี๋ยวเสียงต้องไปประกวดด้วยอยากจะจับเมื่อกี้พอดูฉันสิจะจับมือพี่หมิวอย่างเงี้ยไทยแลนด์พี่หมิวไทยแลนด์สิอ๋อไทยแลนด์ต้องได้กันแล้วและอีกหนึ่งที่สุดท้ายฉันว่ายังไงต้องได้ไทยแลนด์เท่านั้นได้อยู่แล้วโคลอมเบียไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องเป็นไทยแลนด์แล้วนะคะอย่าบอกนะโคลอมเบียกันไทยแลนด์เถอะ please ไทยแลนด์ค่ะทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะทำดีที่สุดแล้วไม่เป็นไรตบมือให้มาริยานะครับ5 คนสุดท้ายของจักรวาลนะฮะแม่มาเราอยู่กับมิสล่าของเราต่อดีกว่าโอ้โหเมื่อกี้ลุ้นแล้วนะอีกนิดเดียวเองนะฮะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรถามถึงเรื่องราวของละครมากดีกว่าวันนี้จะออนแอร์เป็นวันแรกด้วยถูกต้องไหมครับพรุ่งนี้คือเป็นวันแรกล่าเวอร์ชันนี้พี่หมิวจ๋าเขาบอกว่าแต่งหน้าหลากหลายสไตล์มากๆช่วยเล่าความรู้สึกหน่อยดีกว่าค่ะพี่หมิวค่ะจริงๆก็เหมือนกับเวอร์ชันก่อนๆนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นเทคนิคที่ปัจจุบันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีแต่งเอฟเฟกต์แต่งใส่ซิลิโคนเปลี่ยนได้คือคนแต่งหน้าเขาแต่งเก่งอะเรียกว่าพัฒนาการของการแต่งหน้ามันก็ช่วยเราเยอะมากในการแปลงร่างในการปลอมตัวที่จะไปล่าเห็นไหมอ่ะลูกสาวมากน้องจริงๆแบบว่าแบบบทนี้น่าจะโดนกดดันเยอะมากเรื่องแรกเลยไหมคะไม่ใช่ค่ะนี่คือเรื่องที่เท่าไหร่คะประมาณไม่ได้ใจค่ะโอ้หลายเรื่องค่ะหลายเรื่องเข้าวงการมานานยังลูกจริงๆตั้งแต่เด็กๆอะค่ะตั้งแต่เด็กตั้งแต่7 นี่เท่าไหร่แล้วครับ16 ค่ะ16นะฮะเรื่องนี้มันเป็นหินมากสำหรับหนูพอได้รับบทเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้ความรู้สึกก่อนอย่างแรกก็รู้สึกว่ามันต้องยากมากๆแน่ๆเลยค่ะแต่ว่าก็ดีใจค่ะเพราะว่าแม่ก็รู้จักบทประพันธ์มาก่อนเคยอ่านมาก่อนค่ะเคยอ่านบทประพันธ์แม่ก็บอกว่าชอบเป็นบทประพันธ์ที่ดีแม่มีการเล่าให้ฟังเอางี้เรื่องล่าเนี่ยมันเป็นบทประพันธ์แบบต้องบอกว่าดังมากในสมัยก่อนแล้วก็เคยทำมาเป็นละครแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทันเด็กรุ่นใหม่บางทีอาจจะยังไม่เคยดูเวอร์ชั่นก่อนๆอะไรอย่างงี้ให้พี่หมิวลองปูแล้วก็เท้าความสำหรับเนื้อเรื่องของเรื่องล่าหน่อยครับพี่หมิวค่ะจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะครั้งแรกก็คือเป็นภาพยนตร์แล้วก็เป็นละครเมื่อ20 ปีที่แล้วที่นกสินใจเล่นนะคะแล้วก็มาเป็นในปีนี้นะคะ2016ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาคนหนึ่งที่มีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ชีวิตพลิกผันมีสามีใจร้ายประมาณว่านะทำให้เธอต้องหย่าจากสามีแล้วก็วันหนึ่งก็ย้ายบ้านไปอยู่ในที่ซุ่มเสี่ยงกับการใช้ชีวิตแม่ลูกก็เลยเจอเหตุการณ์ถูกลุมข่มขืนกับชาย7 คนอันนั้นก็น่าจะแบบว่าที่สลดที่สุดของคนนี้แล้วทำให้หลังจากนั้นก็มีการขึ้นศาลขึ้นศาลจัดการทางกฎหมายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างที่เธอต้องการนะคะเธอก็แบบใช้วิธีการในเมื่อกฎหมายไม่ช่วยก็ต้องใช้กฎแห่งกรรมจัดการคือกฎสันเตี้ยของเธอสันเตี้ยของเราใช่ค่ะในการที่จะจัดการผู้ชายเหล่านั้นนะเป็นเรื่องของล่า
แล้วก็ล่าไป พี่หมิวกดดันไหมถามจริงๆ เพราะมันคือละครที่แบบต้อง เราเป็นหนังมาก่อนแล้ว มาตุ้มทันรุ่นพี่นกมาตุ้มก็ดูอย่างเงี้ยแล้วพอมันเป็นเวอร์ชันพี่หมิวเลยอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบมันต้องถูกการเปรียบเทียบอยู่แล้วครับทุกละครรีเมคอะไรอย่างเงี้ยพี่หมิวรู้สึกก็ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะตอนแรกกลัวแค่ว่าตัวเองเนี่ยจะเล่นถึงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ต้องเล่นหลายบทบาทอ่ะคือมันค่อนข้างจะซับซ้อนในตัวละครตัวนี้แต่เมื่อรับไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสอ่ะในการพัฒนาการแสดงของตัวเองนะคะก็ทำดีที่สุดแล้วพยายามทำดีที่สุดแล้วทีมก็ดีมากแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนกับเป็นเวลาที่มันถูกต้องหมดเลยไม่ว่าจะทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกคนกับลูกเองมันเหมือนมันใช่ถ้าไม่ได้เล่นก็เสียดายอ่ะก็รู้สึกว่าอยากให้ดูกันค่ะนะขนาดพี่หมิวยังบอกว่ายังต้องพัฒนาการแสดงตายแล้วระดับคุณหมิวจะต้องพัฒนาอีกหรอแล้วต้องพัฒนาการเป็นดีเจหรือเปล่าต้องพัฒนาไปนะฮะน้องซิเซนล่ะคะเพราะได้มีเตรียมตัวขนาดไหนลูกเพราะบทนี้แบบที่บอกนะมันแบบการที่ถูกทุกคนรอทุกข่มขืนน่ะแล้วทุกคนรอคอยนะรอคอยดูสำหรับบทนี้มันต้องแบบกดดันแน่เลยมีการเตรียมตัวยังไงคะรับมือกับมันยังไงคะก็อ่านบทก่อนนะคะอ่านหลายๆรอบใช่ค่ะให้จำได้แล้วก็พี่กล้วยผู้จัดอะค่ะเขาก็มีให้ไปเรียน acting ด้วยค่ะใช่เพราะว่ามันยากตอนหลังต้องเป็นบ้าอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะเพราะแบบเกิดมาไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะแล้วก็บทน้องก็เป็นคนใสๆไม่แล้วน้องอายุ16เองอะยังเด็กอยู่เลยอะก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าแบบว่าเนาะจะแบบความรู้สึกนะในบทมันหนักมากเขาบอกว่าตอนแคสตัวละครตัวเนี้ยคนมาแคสเยอะมากจริงไหมคะซิงเซียใช่ค่ะแล้วหนูคิดว่าหนูจะได้ไหมตอนแรกพี่ถามจริงหรือแอบหวังว่าฉันต้องได้แหละฉันแบลดีก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าก็พี่เขาให้ทำอะไรก็ทำตามไปค่ะแล้วเขาบอกไหมว่าได้เพราะอะไรเขาเลือกหรือเพราะอะไรเขาบอกไหมไม่เห็นบอกเลยค่ะพี่ว่าเนี่ยเขาความเป็นใสๆของหนูเราจะได้รู้เนี่ยแหละในละครว่าทำไมถึงต้องเป็นน้องเพราะเราเชื่อในฝีมือและแววตาของคุณบอยทุกคนเกียรติอยู่แล้วจริงเพราะว่าน้องเขาดูใส่ซื่อจริงๆอ่ะถ้าเราไปแคสเราคงไม่ได้ให้พี่หมิวพูดถึงน้องดีกว่าเป็นไงร่วมงานกับเสียงเก่งค่ะก็อย่างที่บอกไว้ก็คือเขาอายุน้อยสำหรับบทนี้นะคะคือเราก็ผ่านความเป็นแม่ผ่านชีวิตมาประมาณหนึ่งแล้วก็เล่นมาหลายบทบาทแต่ว่าน้องเขากับบทนี้ก็เรียกว่าเป็นบทยากอะสำหรับนักแสดงนะแล้วก็เขาก็ทำได้ดีไม่ได้ยอมเพราะว่าอยู่กับเขามาตลอดแล้วเขาเป็นเด็กที่มีสมาธิเพราะเรื่องนี้ต้องใช้สมาธิสูงมากๆแล้วก็น้องก็ตั้งใจมากตั้งใจเหลือเกินเก่งค่ะมาพูดถึงหนุ่มโฉดของเราในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยอ่ะกี่คนนะฮะ7 ป่ะหนุ่มโสดเยอะอยู่นะหลายคนอยู่ใช่ไหมประมาณนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเวอร์ชันนี้ก็มีหลายคนมีดีเจของเราด้วยมีดีเจเผือกด้วยมีพี่เผือกมีแจ็คแฟนฉันมีพี่แท็กพลามันอยู่โจ๊กคือแบบซีดีอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่แบบตาบริบูรณ์ด้วยใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่แตกต่างกันไปในแต่ละคาแรคเตอร์พอเรามาเจอหน้างานจริงๆพี่แจ็คอะไรเงี้ยเขาเป็นคนตลกมากเลยนะแต่พี่เผือกก็เป็นคนตลกมากเลยนะแล้วพอเราต้องมาทำร่วมงานกับพวกเขาแล้วมันคือเขาก็ทำหน้าที่เขาได้ดีไหมพี่หรือว่าจริงๆเบื้องหลังมันหามากทำหน้าตอนที่ซีเรียสก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะคือหมายความว่าคือเราจะอยู่กับความเครียดในบทบาทตลอดเวลามันก็คงไม่ได้อะก็คือมีช่วงพักหรือช่วงอะไรเขาก็ทำให้บรรยากาศดีคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีนักแสดงเราก็ต้องการอะไรอย่างนั้นฉะนั้นก็ร่วมงานด้วยสนุกอะค่ะก็คือช่วงเราเฮฮากันแต่เวลาซีเรียสที่เราจะต้องถึงในอารมณ์นั้นทุกคนก็ทำได้ดีตั้งสมาธิพี่เผือกในฉากน่ากลัวมากเห็นมาตุ้มแอบได้ยินมาเขาบอกว่าพี่เผือกนี่คือฉีกจากคาแรคเตอร์ที่เคยเล่นมาก่อนเลยน่ากลัวมากคือทุกคนสลับเปลี่ยนหมดเลยแต่ว่าแอบเห็นในตัวอย่างมันมีบางซีนที่แบบพี่หมิวเลือดสาดก็มีนะการทรมานความพยาบาทเป็นของหวานของพี่มันโหดถึงเลเวลไหนอะฮะว่าต่างจากเวอร์ชันก่อนหรือเปล่าก็ต่างในเหตุการณ์แล้วก็การตีความเพราะว่าเหตุการณ์ในการตามไล่ล่าเนี่ยของปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นในยุคดิจิตอลไงมันก็อีกแบบหนึ่งไงเรื่องของเราใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาด้วยอะไรต่ออะไรแบบนี้ก็คือปัจจุบันขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้การล่าที่ผ่านมาของพี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะในการถ่ายทำนะเรื่องราวแล้วก็ทีนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าปัจจุบันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะก็แต่ละคนก็จะเพิ่มดีกรีความแค้นหรือความจิตอะไรเงี้ยก็แตกต่างกันไปใน7คนไม่เหมือนกันล่าไม่เหมือนกันมีซีนไหนไหมที่พี่หมีบอกโอ้โหมันยากมันหินจังเลยมันสุดยอดจริงๆเลยมันอะไรขนาดนี้เนี่ยฉันมาทำอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยน่าจะ
ไม่ใช่พี่คนเดียวอ่ะน่าจะทุกคนเนาะวันที่ฉากข่มขืนก็3 วันกันอยู่หลายกลางฝนเลยใช่ไหมกลางฝนกันอยู่ทุกคนทั้งทีมงานก็น่าจะลำบากกว่าพี่100 เท่าอ่ะเพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นตลอดเรายังได้พักได้สลับกันถ่ายก็เรียกว่าอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันวันฉากสำคัญนั้นนะคะ3 วันนั้นอ่ะแล้วพอเป็นทีเซอร์ออกมากระแสตอบรับตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะทั้ง2 ฝั่งเลยเอาน้องซิงก่อนมีคนถามทีเซอร์ออกมาทีเซอร์ตัวอย่างออกมาก็มีคนบอกว่าน่ากลัวค่ะแล้วก็มีคนบอกว่าอยากดูเยอะค่ะเพราะว่านานๆจะมีทีมันเหมือนหนังฝรั่งค่ะบทอะไรใช่ถูกต้องพี่หมิวอะค่ะเป็นไงบ้างก็คนก็อยากดูกันเยอะนะคะก็ดีใจอะคือไม่ว่าคนที่จะเป็นแฟนละครที่เคยดูของพี่นกด้วยแล้วก็คนที่ในยุคปัจจุบันกับละครประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นคนจิตแข็งพอสมควรนะที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ดีอยากให้ออกมาแล้วอยากดูเองด้วยเพราะยังไม่ได้ดูตัดต่อยังไม่ได้ดูที่เวลาเขาร้อยเรื่องมาเลยอ่ะคือปกติเรายังไม่ได้ดูถ่ายแล้วก็ผ่านไปก็อยากดูเป็นเต็มเรื่องของเราอารมณ์มันโฮมาแต่ก็อยากจะถามพี่หมิวว่าแล้วพี่คิดว่ามันให้อะไรคนดูด้วยสำหรับละครเรื่องนี้นอกจากความแบบจิตหรือว่าแบบเรื่องของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเนื้อเรื่องมันให้อะไรคนดูบ้างค่ะมันเป็นเรื่องที่น่าจะเกี่ยวกับสังคมปัจจุบันที่เกิดขึ้นคือข่าวทุกวันเนี้ยเรื่องข่มขืนเนี่ยยังมีอยู่วันเว้นวันในประเทศไทยนะคะแต่เราก็ไม่เห็นจุดจบของตรงนั้นและหลังจากนั้นผลเป็นยังไงผลหลังจากนั้นเราไม่ค่อยได้รู้เรารู้แค่หัวข้อข่าวแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้เสียหายแต่ตอนนี้เรื่องมันเหมือนกับว่าเราได้เป็นนักแสดงที่แสดงในเรื่องราวของคนที่เกิดเหตุนั้นแล้วก็เหมือนกับจำลองเหตุการณ์ต่างๆอย่าง7 คนที่ล่าเนี่ยมันก็มี7 เหตุการณ์ที่เป็นสังคมปัจจุบันที่เป็นปัญหาในสังคมที่มาจากข่าวทุกวันที่ออกในทีวีแล้วก็นั่งสืบพิมพ์นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นเหมือนกับให้คนดูเห็นว่าเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่จริงทั้งทางที่ไม่ดีแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราจะทำยังไงหรือว่าอาจจะเป็นเสียงเล็กๆของการเล่นละครที่ให้คนเห็นว่าอันนี้เราเป็นชีวิตของคนที่ถูกกระทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับสังคมนะคะถ้าคำถามนี้ไม่ได้มีในสคริปต์แต่เราอยากถามอันนี้ไม่รู้ว่าถามมาแล้วว่าจะตอบยังไงดีเหมือนกันถ้าตุ้มเจอคำถามแบบนี้ถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงหรือว่ามันต้องเกิดขึ้นแล้วในเรื่องแบบนี้เรื่องการข่มขืนในบ้านเรามันยังมีอยู่สำหรับหัวอกของคนเป็นแม่ครับที่เขาต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่หมิวคิดว่าเขาจะต้องอยู่เขาต้องรับภาวะยังไงเขาต้องรับภาวะตรงนี้ยังไงขนาดเราพี่เป็นคนเรายังเครียดเลยอ่ะใช่พี่ก็ไม่ทราบนะว่ามันจริงๆมันจะเป็นยังไงนะแต่แค่เราอ่านบทเราเล่นเองเราก็รู้สึกว่ามันในฐานะแม่คนด้วยมันหนักมากเลยที่จะรับได้อะกับเหตุการณ์นั้นๆนะคือแค่เป็นนักแสดงอะยังรู้สึกหนักถ้าคนที่เกิดเหตุการณ์จริงๆก็คงทำใจลำบากเหมือนกันเสี่ยงมากดีกว่าลูกแบบรับบทคือวันที่แบบที่บอกเล่นบทแบบหินมากๆก็อย่างที่บอกว่าโดนข่มขืนแล้วเนาะคือมันต้องมีแบบความหวาดกลัวติดไปที่บ้านไหมหรือมีฝันร้ายหรือมีอะไรรู้สึกแบบว่ามันน่ากลัวจังเลยมีไหมคะมีติดไปไหมคะลูกมันก็กลัวนะคะแต่ว่าเหมือนพอคัดปุ๊บอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะมาพูดว่าแบบไม่เป็นไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ตัวจริงๆเขาก็ดีอะค่ะเขาก็ตลกเฮฮาอย่าไปนับแจ็คแฟนฉันเป็นคนดีเขาก็ตลกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกสนานดีก็เลยไม่ค่อยเครียดมากพี่ว่านอกจากละครเรื่องนี้จะให้แบบท่านผู้ชมแต่คนที่เป็นแม่ได้ดูแล้วถึงภัยที่มันสามารถคุกคามได้อย่างเงี้ยสำหรับเยาวชนอย่างเราด้วยอายุ16-17ดูได้ไหมละครเรื่องนี้ค่ะหนูว่าดูได้นะคะเพราะว่ามันอย่างที่พี่หมิวบอกมันก็แบบสะท้อนสังคมอะค่ะแล้วก็สมมุติว่าเราไปเจอเรื่องอย่างนี้เราควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ถูกอะไรเงี้ยค่ะช่วยแสดงว่าเราก็รู้สึกแบบว่าคือปรับตามยุคตามสมัยให้ดูทันเหตุการณ์เอาอย่างนี้แล้วการอยากดูละพรุ่งนี้ให้พี่หมิวฝากหน่อยค่ะกับนักเสี่ยงเชิญพี่หมิวค่ะค่ะก็ล่านะคะแล้วก็กับทีมงานทุกคนทำงานกันมาแบบสู้รบตบมือกันเพื่อผลงานชิ้นนี้นะคะก็อยากให้ชมกันนะคะ
ดีแล้วเนาะตื่นเต้น จริงเสียงเลยลูก ค่ะ เอาเต็มที่เลยลูก ก็เรื่องนี้นะคะ ก็ทุกคนก็เหนื่อยมากทั้งทีมงานทั้งนักแสดงพี่หมิวก็สุดยอดไปถ่ายต้องหลายที่ค่ะ เหนื่อยมากๆ แล้วก็หนูคิดว่าบทดีมากๆเลยค่ะหนูอ่านบทหนูก็รู้สึกว่าแบบเหมือนซีรีส์ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดัดแปลงให้ทันสมัย ใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ครับ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ค่ะ ละครเรื่องล่าจะออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ3:15 เริ่มวันที่28ก็คือ วันพรุ่งนี้ ถูกต้องนะครับ ใช่ ทางช่องวัน31เป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีทางช่องวัน ซึ่งเขาเปลี่ยนผังการออกอากาศใหม่ด้วยเป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตุ้มอยากจะฝากให้คนดูอยากคิดว่าละครมันทำมาเพื่อความสะใจอย่างเดียวเพราะจริงๆมันมีมุมสะท้อนอะไรหลายอย่าง ถ้าเกิดนั่งดูกันทางครอบครัวได้ก็จะเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่จะสอนคนภายในครอบครัวด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทางพี่หมิวแล้วก็ขอบคุณน้องเสียงมาม่าที่มาพูดคุยแล้วก็มาฝากละครในรายการในรายการล่าวะ ในรายการแชร์ของเราขอบคุณมากนะครับพี่หมิวขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนะฮะแล้วก็ขอฝากนิดนึงนะครับเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่กับประกันสุขภาพได้หมดจากเมนูไลฟ์ป่วยเคลมได้ไม่ป่วยได้คืน 1. ไม่เคลมประกันมีส่วนลดเบี้ยประกันปีต่อไปให้หากไม่มีการเรียกร้องสินใหม่ทดแทนเลยในรอบปีกรมธรรม์นั้นๆปีต่อไปสามารถรับส่วนลดค่าเบี้ยประกันสุขภาพสูงสุดถึง 30% นะฮะจ่ายค่ารักษาพยาบาล30 วันก่อนเข้าเป็นผู้ป่วยในเมนูไลฟ์ประกันสุขภาพได้หมดจ่ายให้ตามจริงตามแผนประกันที่เลือกซึ่งให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง6 ล้านบาทครับจ่ายค่ารักษาพยาบาล60 วันหลังออกจากโรงพยาบาลมีเงินคุ้มครองสูงสุดถึง 300,000 บาทและประกันสุขภาพได้หมดจากเมนูไลฟ์จ่ายค่ายากลับบ้านได้ให้30 วันดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ my.manulife.co.th หรือสอบถามที่เบอร์ 02-033-9000 ครับ เอาละค่ะเดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึงช่วงหน้ากลับมาอยู่กับแชร์ข่าวเช้า Universe กันต่อค่ะ สวัสดีครับ แฉข่าวเช้า โดยก้าวสู่บทใหม่ของชีวิตกับ All New Mazda CX-5 เป็นที่สุดในทุกบทบาท Traveloka แอปจองที่พักและเที่ยวบินราคาประหยัดจ่ายแค่ที่เห็นประหยัดทุกทริปคิดถึง Traveloka ประกันสุขภาพได้หมดป่วยเคลมได้สูงสุด6 ล้านไม่ป่วยคืนส่วนลดสูงสุด 30% จาก Manulife ประกันชีวิตโทร 02-033-9000 และเลือกความเสมอต้นเสมอปลายเลือก LTF RMF ของกองทุนบัวหลวง ก้าวสู่บทใหม่ของชีวิต กับเอกลักษณ์ใหม่แห่งดีไซน์ดุจงานศิลปะชั้นสูงก้าวสู่ชีวิตเหนือระดับกับอีกระดับแห่งความสุนทรีในห้องโดยสารสุดหรูก้าวสู่เส้นทางที่เลือกอย่างมั่นใจกับความมั่นใจในเทคโนโลยีความปลอดภัยสุดล้ำก้าวสู่อีกขั้นของยนตรกรรมพรีเมียม SUV ใหม่ All New Mazda CX-5